นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับเพื่อนทางการ reaction นะครับวันนี้กับพี่แฮมกับพี่แอดนะครับผมกับการ reaction ซีรีส์เรื่องอย่าเล่นกับอานนท์ EP ที่ 7นะครับผม EP แล้วเนี่ยทิ้งท้ายเหมือนกับว่าเขาเหมือนแบบเลือกที่จะเดินออกไปจากชีวิตของคิงอะไรอย่างเงี้ยปล่อยให้คิงไปอยู่ในชีวิตของตัวเองเรียกว่าตัดช่องน้อยแต่พอตัวออกไปแล้วไม่พอไอหัวหน้าคนนั้นก็เข้ามาอีกยุ่งยากกับชีวิตใช่แล้วก็เหมือนกับว่าเดี๋ยววันนี้จะไปบ้านด้วยใช่ไปโผล่ที่บ้านนะแล้วรอดูสิว่าคิงจะช่วยอะไรได้หรือเปล่านะครับผมความสัมพันธ์เขาสองคนจะเป็นยังไงต่อไปก่อนอื่นเลยขอบคุณทางมันดีชแนลแล้วก็ทางไอชีอีที่ทำรายการได้นะครับเขาบอกว่า EP ก่อนในฉากแมวใครไปได้ดูหรือเปล่าเธอได้ไปดูไอชีหรือเปล่าแซ่บมากเขาบอกแซ่บมากเลยนะไม่ต้องเขาบอกนี่เขาไปดูเหมือนกันว่าแซ่บมากเดาได้แค่เราเห็นใน YouTube ก็แบบก็มันต้องไปต่อได้อีกใช่ไหมแต่มันไปต่อมันการไปต่อต้องไปดูในไอชีอีนะครับผมYouTube เขาไม่มีให้ลงนะฮะเดี๋ยวมาดูกันต่อ EP ที่ 7นะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเลยนะครับผมไปเลยไหนให้ดูได้ไหมมึงชอบหรอจริงๆนอกจากหูแมวต้องมีหูแมวด้วยนะเซ็กซี่เป็นบ้าเลยคิดอะไรอยู่อ่ะกูไม่ได้รู้สึกไงแบบนี้มานานแล้วอ่ะถ้าน้องเลือดทำไม่ไหวเนี่ยให้พี่ช่วยไหมหรือว่าไอ้คุณกิจแม่งอยากหาเรื่องคุยกับพี่วะเดี๋ยวนี้โลเคชั่นนี่ชัดทุกเรื่องเลยที่เป็นออฟฟิศเป็นแค่เพื่อนนอนมันอยู่ใกล้ๆแหละไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้มั้งเขาทิ้งเข้ามาแล้วก็มาเครียดเองเธอไม่เด็ดขาดแหมคิดดีๆก่อนนะจะส่งอะไรไปมือลั่นที่ว่าไม่ลั่นเพราะถ้าต้องแข่งกับเธอเกมนี้คงต้องยอมแพ้แข่งต่อมันก็ไม่แฟร์เพราะตอนนี้มันรักเธอถึงใจถ้าเธอจะเล่นมันต่อแต่ฉันอยากขอให้พอก็ให้เธอชนะแล้วกันเพราะฉันมันไม่ไหว
ต้องห้ามใจไม่รักเธอ อ่ะของฝาก โห เยอะไปไหมอะมึง เอาไปแบ่งส่วนกลางบ้างก็ได้ปะ ส่วนกลางอ่ะแบ่งไว้แล้ว นู่น ของพวกนี้เก็บไว้กินได้เป็นเดือนๆมึ สาง ย ไป เป เถอะ ย์มาก เป็นพนักงาน ไอ้ ที่ร ตัว วย ที่ มา กู ก หยุดงานไปเป็นอาทิตย์ สา เนี่ย เปย์มากจ้ะ มึงอะคิดมาก มึงสนุกก็ดีแล้วปะ อืม ไหนดูซิ มีอะไรบ้าง ดูสิครับพี่เจดไหนของฝากผมอ่ะโอ้ยการมาถึงก็ถามถึงของฝากเลยนะมึงอ่ะบนโต๊ะนู่นของมึงด้วยนะไอ้คิง แต่ถ้าไม่พอส่วนกลางก็ไม่มีอีก ซื้ออะไรมาเยอะแยะวะ หายหน้าไปนานอะคุณนึกว่ามึงลาออกไปสิ HI ไม่ว่าอะไรกูเลย มึงไปนใครหืมหืมเอาเรื่องมึงดีกว่า เรื่องอะไร ไปดูตัวมันเป็นยังไงบ้างอ่ะไหนเล่าสิ อยากรู้มากๆเลย ยังไม่ได้เล่าให้เขาฟังเลย จะเล่าไหมอ่ะ ไม่เล่าหรอก ไม่มีอะไรต้องเล่า เฮ้ย จะไม่มีอะไรได้ไงวะ กูเห็นแม่มึงโทรคุยกับแม่กูเป็นชั่วโมง กูว่าต้องมี มีแต่เรื่องธุรกิจอะกูไม่ได้สนใจฟัง พี่เจตให้ไปทำไมพี่เจตฉันรู้แล้วเนี่ยสายตานี่คือคุยกับฉันอยู่สายตาก็มองคนนี้ตลอดเลยละ แล้วคนที่ไปดูตัว มึงเลิก มา พูดเรื่องนี้ยัง จ้องซะขนาดนี้ แต่พี่ว่าคิงควรจะบอก เอาอะไร กูกะเพราหมู ง่าย ได้เร็วสุด เหมือนกัน กูจดให้มึงแล้วกะเพราหมูไม่ใส่ผักไม่ใส่ถั่ว วางเหมือนพวกมึงอะ แปลกๆนะมึงอ่ะ ทำไมวันนี้ไม่เรื่องมากวะ กูขี้เกียจอะวุ่นวาย เดี๋ยวกูไปให้เจ๊แกก่อน กะเพราหมูไม่ใส่ผักไม่ใส่ถั่วคือไม่เอาไปกะเพราหรอ ก็ หรือ คือ เอาไปกะเพราแต่ไม่ใส่ผักอื่น อาจจะเป็นหมูกระเทียมใส่พริกอะ ขอบคุณ เสร็จผมกับคิงทุกวันนี้เหนื่อยมาก ดีนะที่รีบลงมา มันกลิ่นเรียกไปคุยอีกแล้วเหรอวะ อาทิตย์นี้เขาเรียกไปคุยบ่อยมาก เรียกไปแต่ละทีอ่ะ บีบโคตรนาน เริ่มเจอ เชียวกา หึงแล้ว เชื่อแกเชื่อแก อะไรนะ เปล่ากูเคยบอกเขาปะเวลามันชวนไปอ่ะ ก็ไม่ต้องไปดิ ไม่ได้ป่ะ นั่นหัวหน้า ค กล้ รั อบ งของมันดีอ่ะ เป็นกล้องแบบเบลอผิวอ่ะ กล้องที่เหมือนกับแบบผิวเบลอเลยอ่ะ กลายเป็นเหมือนแบบผิวตุ๊กตาบาร์บี้ มาแล้ว อะ ผิวละเอียดเลยอ่ะ ช่วยหน่อย
เชิญครับ เพราะคุณมายทำงานออกมาไม่ดี ผมเลยต้องจัดการ อย่าหาว่าผมใจร้ายเลยนะ ขอโทษค่ะ ต่อไปรบกวนเช็คงานดีๆนะครับ อย่าให้เรื่องนี้ต้องถึงบอส เชิญครับ ค่ะ ถึงข่าวตัวเองแล้ว น้องเอื้อครับ เชิญนั่งก่อนครับ นั่งข้างหน้าเลยนะ ขอโทษทีนะครับที่เรียกมาหลังเลิกงาน ครับ เพราะว่าบีฟของการตลาดทำมาไม่ดี พี่เองก็เพิ่งรู้ครับ ตอนที่น้องเอื้อส่งงานมาบอกว่าต้องแก้ พี่เตือนคุณมายไปแล้ว ว่าให้ระวังมากกว่านี้ ยังไงพี่ต้องฝากน้องเอื้อ ช่วยแก้งานให้พี่ภายในวันนี้ด้วยนะครับ แต่ผมทำงาน ฝากด้วยนะครับ ภายในวันนี้ เธอต้องการอะไรก่อนคุณกฤษ ฮัลโหลครับ ได้ครับ เพราะเพียงแค่ไม่ยอมเนี่ยหรอ ก็เลยแบบทำโทษซะ ต้องเปลี่ยนเหมือนจะไล่เป็นไล่ให้ออกนะใครมานอนเฝ้าอ่ะ เจ ชุดด คิงหรอ ำแต่ผมมัน ขอดูอีกที คิงหรือเปล่า มันชิงมากกว่านะผมจริงอ๋อหรืออยากให้ทำงานดึกๆ จะได้เฉยโอกาสเข้ามา แต่ดันเข้ามาแล้วเจออินนี่ขวางคออยู่ ไม่เป็นไปตามแผน แผนการเป็นอย่างนี้นี่เอง เป็นฉันจะไม่ทำนะ ขอโทษด้วยนะครับที่ต้องเร่ง เขาเรียกว่าสิงค่ะ ยืนอ คุณ ยู่ กิต ข้างหลัง ครับ จอคอมเนี่ย คือผมคุยกับคุณไม้ว่าแคมเปญนี้จะเปิดตัวอาทิตย์หน้า ไม่ใช่เหรอครับ แล้วทำไมอยู่ๆถึงมาเร่งเอาตอนนี้อะครับ พอดีต้องรีบส่งไฟล์ให้ร้านทำป้ายไวนิลก็เลยต้องรีบทำ พี่รบกวนเอื้อด้วยนะ มีเวลาทั้งวันไม่มาบีบนะครับ ไม่มีตอนเย็นตลอด เข้ามาบีบใกล้เวลางาน พวกการตลาดนี้แย่จริงๆเลย ไม่รู้จักเวลา ครับ พี่ฝากน้องเอื้อด้วยนะครับ ครับ ตอนทุกคนกลับบ้านเนี่ยก็อยู่คนเดียว หาโอกาสอยู่สองสอ มันต้องมีสักวัน ที่ฉันชนะ เออ ฉันต้องได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็อยู่ทุกวันอ่ะ เฝ้า เพื่อมึงรีบทำเดี๋ยวกูอยู่รอ มึงจะเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวกูไปห้องน้ำแป๊บนะ ใกล้แล้ว จังหวะนี้นะเธอต้องห้ามฉี่ห้ามขี้ห้ามเยี่ยวเข้าใจเปล่า ต้องไปฉี่พร้อมกันนะ จูงมือกันไปฉี่ด้วยกัน มันมีกล้องวงจรปิดใช่ไหม น้องเอื้อครับ ถึงรู้ว่าแบบ ขอเชิญย่องครับ แล้ว เรื่องงานครับ เชิญครับ คุยตัวนี้ก็ได้นะแต่สองเขาตัวแล้วอะ ตามมาสิครับ มา จะคุยเรื่องงานคุยที่ไหนก็ได้นะเพราะไม่มีใครอยู่แล้วออฟฟิศอะ
สูตรมา ตบสูตรฉันก็จะปิดอีกรอบหนึ่ง จะถ้าเป็นฉันนะฉันจะแบบว่าอ่ะบิดเปิดอีกรอบหนึ่ง ปิดล็อกไป2 คันเลยกุญแจก็ไขไม่ได้ โอ้โหสร้างบรรยากาศ โอ้โห จริง จุด ๆ โค นะ ตรเทียนด้วยอ่ะเอามาอ่ะ มานั่งข้างๆสิครับเนี่ยเลย พี่ต้องขอโทษน้องเอื้อด้วยนะครับ ที่รบกวนเวลาหลังเลิกงาน จะให้ผมแก้งานอะไรอีกหรือเปล่าครับ เรื่องมงคลเนี่ยพี่ต้องขอโทษแทนเขาด้วยนะ พี่ว่าเขาคงติดธุระจริง ผมขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมครับ ๆ ว่ามาสิ คือตอนนี้ผมกับเจดทำงานหนักมาก ผมอยากให้คุณกิตช่วยไปบอกพี่มงคลให้ทำงานบ้างเถอะครับ นี่เรียกพี่ว่าคุณอีกแล้วนะ เฮ้ยเอาอย่างนี้นะ เรื่องมงคลน่ะ ถ้าน้องเอื้อต้องการ เดี๋ยวพี่ช่วยคุยให้ เอาตัวเข้าแรกกันเหรอ ขอบคุณครับ คุมไหมนะ งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ น้องเอื้อ น้องเอื้อทำงานเก่งมากเลยรู้ตัวไหม นี่ sexual harassment นะ ประเมินผลรอบเนี้ย เดี๋ยวพี่ช่วยบวกคะแนนพิเศษให้ มีคะแนนจิตพิ ขอ เศ โทษ ษ นะครับ ที่ใส่ด้วยป่ะ ผมไม่ชอบวิธีอะไรที่มันไม่ถูกต้อง แค่คุณปฏิบัติตัวกับผม เหมือนกับเจ้านายที่ดีควรทำต่อลูกน้องก็พอแล้วครับ ก็แต่ว่าพี่ไม่ได้อยากเป็นแค่เจ้านายนี่น้องเอื้อคุณกิตช่วยด้วยคุณกิต แฟนเก่า ชีวิตหนึ่งมันจะต้องเจอกี่รอบกับเรื่องแบบเนี้ยถีบเลย นั่นแหละ ฉันถามวันเกิดไปมีคนมาบอกวันเกิดด้วยนะฉันว่าดาวนั้นก็ตกปักหลายดาวอยู่ ดวงอะไรเนี่ย ในเมื่อเข้าใจผิดอีกว่าจะไปยอมเขาอีกอ่ะครีดอ่ะ กูเคยบอกแล้วปะเวลามันชวนไปอ่ะ ก็ไม่ต้องไป มึงเข้าไปห้องทำงานมาทำไม กูเลี้ยงได้เหรอคิง ทำไมมึงจะเรียกไม่ได้อะ มึงคิดว่ากูจะทำอะไร ใครจะไปรู้วะ มึงอยู่กับมัน2-2แบบนั้นอะ คิง มึงพูดแบบนี้หมายความว่าไง ทำไม มึงโกรธกูเหรอ จริงๆ คิงกำลังดูถูกด้วยอยู่นะ ถ้ามึงจะพูดกับกูขนาดนี้นะ แค่คำว่าเพื่อนกูก็ให้ไม่ได้หรอกคิง เดี๋ยวดิเอื้อ แต่ที่กูทำทุกอย่างอะก็เพราะว่ากูเป็นห่วงมึงนะ แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นห่วงเหรอ งั้นมึงอย่าเป็นห่วงกูเลยดีกว่าคิง
กูผิดเองอะที่เป็นห่วงมึงอะ มาเริ่มประชดกันละอ่ะ กูขอโทษนะ คุยเขารู้สึกผิดอีกว่าแบบฉันก็จะเป็นห่วงแต่ก็ไม่เข้าใจว่าฉันเป็นห่วงฉันไม่เป็นห่วงแล้วก็ได้อะไรอย่างงี้ จริงๆอ่ะมันคือการถามก่อนที่เราจะตัดสินอะไรบางอย่างไปที่เราไม่รู้อ่ะ เห็นสภาพเขาก็น่าจะนิดนึงเนาะ ร้องไห้แบบมีความสุข มีความสุขมาออกมาเลยยิ้มมั้ง งงมาก นี่หักคะแนนชิงสองแต้มแล้วนะตั้งแต่ไปดูตัวแล้วก็มีอันนี้ พี่ว่าคอมมูนิเคชันน่ะสำคัญนะใช่ เมื่อกี้การกระทำมันดีๆนะแต่การสื่อสารมันผิดมันทำให้เข้าใจว่าอ้าวนี่ที่ทำมาตลอดมันเจตนาอะไรอะไรอย่างเงี้ย เหนื่อยทั้งงานเหนื่อยทั้งใจโอ้ ช่วงเวลาของชีวิตมันก็มีแบบนี้นะในบางเวลาที่แบบอยู่ดีมันเดินหลายเรื่องพร้อมกันมันก็มีนะ ไอ้ฮะ มึงเป็นไรปะเนี่ย เปล่าอะเมื่อคืนกูนอนไม่ค่อยหลับอะ มึง ไอ้คิงบอกกูว่า คุณกิตเอาแต่เรียกมึง ตอนที่มึงกลับบ้านไปแล้วใช่ปะ ขอโทษนะมึงต้องกลับบ้านดึกเลยใช่ปะ อ๋อ มึงไม่เป็นไร แล้วใครกลับบ้านก่อนทำไมล่ะ เอางี้ ที่หลังก็อยู่เป็นเพื่อนเขา ต่อไปนี้กูจะกลับบ้านพร้อมมึงทุกวันเลย นี่ถ้าไอ้คิงไม่บอกกูนะ กูก็ไม่รู้เลยนะเนี่ย นี่ไงคนกลางของ เอาจริง จะอยู่เป็นเพื่อ ไอ้ น คิง เรา ก็ใส่ใจมากนะเว้ย ฮัลโหล คุณไม่ขอหรอกครับ อืม แต่นี่เคลียร์กันได้แค่คำพูดต้องไปคุยกันใหม่ดีๆมันไม่ใช่การกระทำไม่ได้การกระทำแบบแย่ๆใส่กันอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น เขาวิ่งมาเพื่อสร้างโมเมนต์ลูกฉันธรรมดาที่ไหนละ ต้องหมุนตัว360 จะเข้าไปก็ต้องหมุนนิดนึงก่อนนะ ปูตัว1 ปี จะมาเดินเฉยๆไม่ได้ เฮ้ย มึง ไม้กระดาษส่งเมลบอกว่าลาออกว่ะ ฮะ แล้วโปรเจกต์ที่มึงกำลังทำอยู่เหรอวะ ออกแบบเนี้ย กูว่าโดนเด้งแน่เลยวะ ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ครับ ก็แค่คนทำงานไม่ดีคนหนึ่งออกไป แล้วน้องเอื้อทำงานถึงไหนแล้วครับ ที่มาตามงาน คือเชือดไก่ให้ลิงดูไง คือ ยังไม่เสร็จอะครับ เดี๋ยวผมรีบทำให้ครับ ฝากด้วยนะครับ ใช่ไหมเป็นพี่นะครับ พี่จริงๆลาออกก่อนเลย ฉันจริงเราเหมือนกัน โอ้ไปหาที่อื่นทำดีก ฉัน ว่า ยื่นจดหมายเลยอะไม่ต้องบีบกูไปเอง มึงกูว่าไม้โดนบีบออกจริงว่ะ
กูมันก็มันกูก็ลูกพญานาคหมื่นจะมาทำอย่างนี้กูไม่ได้ ใช่ฉันก็มีศักดิ์ศรี ใช่อย่าต้องออกแม่มาค่ะมาพอๆกันหมดนะ ยุ่งไปไหนก็เอานะ ลูกจะตกงานอยู่แล้วนะจะเหนือสิ่งอื่นใดนะ เธอต้องเริ่มหางานก่อนใช่มันต้องมีมันต้องมี ต้องมีแผน B ต้องมีสัมภาษณ์นิดนึงก่อนแล้วค่อยออกอะไรเงี้ยหรือจะเตรียมจะเซ็นแล้วค่อยออกมึงอยู่นี่เอง มีอะไรอ่ะ คุณกิตอะดิเขาให้กูเรียกมึงไปพบ กูตามหามึงจนทั่วเลยเนี่ย เขามีอะไรด่วนอ่ะ ไม่รู้ว่ะ แต่เขาให้คนทั้งแผนกตามหามึงวุ่นวายไปหมดเลย เล่นใหญ่เนาะ มึงเป็นอะไรไหมเนี่ย อ๋อ กูโอเค เดี๋ยวมันก็ใกล้จบแล้วล่ะ เปล่าหรอก มึงรีบไปก่อนเถอะ เดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อน มึงรีบไปก่อนเลย เดี๋ยวกูตามไป ไป คือว่าเขาจะยื่นไปเรา แต่ว่าอย่างนี้เขากังวลเพราะว่าเรื่องให้มาใส่ว่ามีปัญหาเรื่องเงินทอง ใช่ยังไงก็คือต้องให้เงินแม่อย่าง เพราะเขามีปัญ เป็น หา ว่า เรื่องเงิ ฉั น น ท ก็ อง ยังไม่ออก ออกไม่ได้คุณวิชาไปหาที่บ้านแต่แม่เขาชอบผัวรวย ก็จะได้เครดิตไปเลยจ้ะ เขาเขียนให้ผลว่าอะไรอ่านไม่ออกเป็นที่ไม่เขียนให้ผลนะ ส่งจดหมายไปอนุมัติเลยนะ รู้เลยว่าการ โอ้กว่าจะมาพี่ ผมว่าเหงา นั่งทำงานกับพี่คิง2 คนเนี่ย กูก็อยากจะนั่งทำงานที่โต๊ะ ไม่อยากประชุมนะเว้ย ทำไมประชุมนานจังวะ ก็โดนสั่งแก้กลับไปกลับมา กูอยากจะบ้าตาย ทำงาน8 ชั่วโมง ประชุมไปแล้ว12 ชั่วโมง แล้วกูจะเอาเวลาไหนทำงานวะ นอนกี่ชั่วโมงยื่นทำอะไรอ่ะว่าง แบ่งไหมงานแบ่งไหม ไปทำงาน เสือก เสื้อ เสื้อเหรอ เสื้อพี่เลอะอะไร เดี๋ยวน้องตกน้ำตาอืว่าไงคะ นักศึกษา ฮัลโหลค่ะพี่เอื้อ คิดถึงจัง คิดถึงเหมือนกันค่ะ แล้วเป็นไงบ้างเราอะเรียนหนักไหม หนักมากเลยค่ะ เนี่ยกิจกรรมก็เยอะมากด้วย หรอ แล้วนี่อยู่ไหนอะอยู่หอหรือว่าบ้านอะ อยู่บ้านค่ะกำลังตากผ้าอยู่ พี่เอื้อ มีผู้ชายคนหนึ่งมาหาแม่ด้วยอ่ะ อย่าเปิดข้างใน ใครหรอ เห็นเขาบอกว่าเป็นหัวหน้าพี่ที่ออฟฟิศชื่อกฤษอะค่ะ มันลุก
ลับพื้นที่ส่วนตัวกันด้วย ก็ฉันอยากได้ฉันอยากจะเอาชนะเธออ่ะ ที่บ้าน ก็คือใช้ชีวิตสิ่งอยู่ที่บ้านนี้แล้วจ้ะ น่ากินมากเลยครับ ต้องเจอเหมือนกันเนี่ยพ่อกับเนี่ยต้องเจอกันนิสัยพอกัน พี่เอื้อ มาพอดีเลยลูกวันนี้มาเร็ว เปลี่ยนมากคุณแม่ เสียง4เสียง5เลย อุ้ย นะ มาพอดีเลยลูกมานี่สิอุ้ยมานั่งก่อนมาเหนื่อยลูกนั่งก่อน นี่พอดีเจ้านายเราน่ะเขาแวะเอาผลไม้มาให้ พี่เขามาแถวนี้เขาก็เลยแวะมาทักทาย ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณกิต ไม่เป็นไรเลยครับ ผมยินดีครับ ค่ะเอ้าขอบคุณพี่เขาด้วยสิลูกค่ะ คุณกลับไปก่อนนะครับ ผมมีธุระจะคุยกับแม่ อะไรของเราลูก พี่เขามาเหนื่อยๆอ่ะจะให้พี่เขารีบกลับทำไมหืม ไม่เป็นไรครับ ผมกำลังจะกลับพอดีครับ ถ้าฉันยอมเขาไป เอาไว้เจอกันที่ออฟฟิศนะครับ ไหม น้อง ก็ต้อง เอื้อ ไปเรื่อยๆเลยฉันว่า หรอ แต่เธอจะยอมแล้วเธอจะออกยากนิดนึง คนแบบเนี้ยนะ แต่ไม่ใช่ฉันคิดเหมือนกันที่ฉันคิดเหมือนกันว่า ฉันก็ยอมเขาไปหน่อย ยอมไป สวัสดีนะครับ จะได้ ฉันแบบ สวัสดี ฉัน ครับ เป็นเบเนฟิต จะได้จบไป แต่คือคิดในใจว่าอาจจะออก ไป ยาก ส่ง ก็ได้ พี่เขาสิ ก็อยากให้เขาติดใจ ไม่ สิ ไปส่งสิ เอื้อบอกว่าไม่ ไม่เป็นไรครับ ไปนะครับ คือมันก็จะออกยากคล้ายๆตอนแฟนเก่าอะ เอางั้นก็ข้ามไปส่งพี่เขาหน่อย ไม่รู้เขาเป็นคนรุนแรงหรือเขาเป็นคนอะไรหรือเปล่า เสี่ยงว่ายิ่งทำอะไรเยอะมันก็ยิ่งผูกพันแล้วก็ยิ่งผูกมัดนั่นแหละ คือเราอาจจะไม่ผูกพันกับเขาแต่เขาแบบคิดเยอะ ก็ ไง เขา เขาก็จะแบบ เขาจะผูกมัดเรา เขาอาจจะอันตรายก็ได้ไง หัวใหม่กันเหรอ เขาดูรวยดีเนาะ ดูสิ ผลไม้ที่ซื้อมาเนี่ยนะ หรูๆทั้งนั้น ผลไม้มันก็ดูรวยแล้วว่ะ เขาเป็นหัวหน้าเอื้อ แต่เขาดูสนใจแกนะ ถ้าเป็นคนเนี้ย ฉันก็โอเค พี่แม่ที่ แม่เกลียดที่เอื้อชอบผู้ชายไม่ใช่หรอ เกลียดแล้วยังไงฮะ เกลียดแล้วแกเลิกได้ไหมล่ะ ฉันไม่สนใจหรอกนะ ว่าแกจะเป็นอะไร มีเงินให้ฉันใช้กับพ่อ แม่หมายความว่าไงอะ ก็ไม่ได้หมายความว่ายังไง แกจะเป็นอะไรมันก็เรื่องของแก ฉันไม่สนใจ แกมีเงินดูแลฉันให้ฉันอยู่สุขสบาย ฉันก็พอใจ แม่ อุ๊ย เอื้อเป็นอะไรในสายตาแม่ แกขึ้นเสียงใส่ฉันเหรอฮะ แม่ไม่เคยสนใจความรู้สึกของเอื้อเลย เงียบ พี่เอื้อ ผมไม่ได้คุยกับคุณ นี่แกก้าวร้าวใส่พ่อแกนะ ฮะ พ่อเหรอ พี่เอื้อ นี่ก็แค่สามีใหม่ ที่แม่รักมากไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่พ่อเอื้อนี่ นี่อีลูกชั่ว แกพูดอย่างนี้ออกมาได้ยังไงฮะเขาเลี้ยงดูแกมาเนี่ย แกพูดอย่างนี้ได้ยังไงฮะ ไอ้ลูกเลวออกจากบ้านกูไปเลย ออกไป ออกไปเลยไปเลยออกไปเลย เราค่อยคุยกันดีกว่า มึงออกไปเลย มึงออกไปจากบ้านกูเลยไอ้ลูกเนรคุณ นี่เราคุณเหรอ คุณเคยรู้สึกผิดบ้างไหมครับ กับสิ่งที่เคยทำกับผมอะ หุบปากเลย กูบอกให้มึงหุบปากนะ มึงอย่าพูดอีกนะ พูด น้องแม่อะแม่เคยรู้สึกผิดบ้างไหมอะที่ปกป้องเขาอะขนาดวันที่เอื้อบอกแม่ว่าเอื้อต้องใช้คนนี้ลวนลามอะ ลวนลามเหรอเฮ้ยแม่ แม่ก็ยังปกป้องมันอะ ฉันชอบคำสะบั้นแปดข้างหน้า แม่ แม่เคยรู้สึกผิดบ้างไหมอะแม่เคยสนใจความรู้สึกของเอื้อบ้างไหมอะ กูจะบอกมึงให้นะ มึงเกิดมาเป็นลูกกูเนี่ย เป็นภาระกูแท้ เอาอย่างงั้นอย่ามาขอ ๆถ้า 3,000 ชี นะ วิตกูไม่มีมึงแล้วก็
กูสบายไปนานแล้ว ไอ้เอื้อเกิดมาทำไมอะถ้าเอื้อเลือกได้เอื้อก็ไม่อยากมีชีวิตแบบนี้เหมือนกันอะ ไปมึงใส่หัวออกจากบ้านกูไปเลย พอแล้ว ออกไปเลยมึงไม่ต้องกลับไปเหยียบบ้านกูเลยนะ เย็น ใส่หัวไปเลย ๆไม่ไปแล้วนะค่อยคุยกันดีกว่า ชาวบ้านรู้กันหมดแล้วเนี่ย สงสารเรื่องมั้งชาวบ้านแต่สำหรับถ้าอีพีนี้แล้วมีคนแฮชแท็กมีแน่เมื่อพร้อม น้องเอื้อ น้องเอื้อทำงานเก่งมากเลยรู้ตัวไหม ประเมินผลรอบเนี้ย เดี๋ยวพี่ช่วยบวกคะแนนพิเศษให้ มึงเข้าไปห้องทำงานมาทำไม ใครจะไปรู้วะ ถ้าพี่กิจเขามาแบบ มึงอยู่กับมัน2 ต่อ 2แบบนั้น ใจ น่ะ ดีอะมันก็น่าจะพอไหวปะไม่ใช่มาแบบแนว พูดแบบนี้หมายความว่าไง ถ้ามึงจะเป็นห่วงกูแบบนี้มึงอย่าห่วงกูเลยดีกว่าคิง แม่เคยรู้สึกผิดบ้างไหมอะแม่เคยสนใจความรู้สึกของเอื้อบ้างไหมอะ ว่าเธอต้องไปทำแบบ มึงเกิดมาเป็นลูก แก้ กูเนี่ย กรรมหรือสักอย่างอะแก้วันเกิดสักอย่างอ่ะโอ้ ถ้าชีวิตกูไม่มีมึงแล้วก็กูสบายไปนานแล้ว หนึ่งในตัวละครชีวิตอาภัพตัวหนึ่งในซีรีส์วาย โอ้ซ้ำแล้วซ้ำอีกโอ้ ทำอะไร หมดอยากจะพิมพ์แต่แบตหมดใส่ช้าสิลูกชาร์จ เพ แบต ราะ สิ ถ้า ลูก ต้องแข่งกับเธอ ไม่ใช่แบบ เก หมดหรอก มนี้คงต้องยอมแพ้แข่งต่อมันก็ไม่แฟร์เพราะตอนนี้มันรักเธอทั้งใจ ถ้าเธอจะเล่นมันต่อ แต่ฉันอยากขอให้พอ ก็ให้เธอชนะแล้วกันเพราะฉันมันไม่ไหว ถ้าต้องห้ามใจไม่รักเธอ ใช่ไหมครับเพื่อนอย่างช่วยต้องจับไปดูหมอดูคนเดียวกัน แล้วก็เตรียมกับหมอน เออหรือว่าแกคิดถึงเขาใช่ไหมลูกอันนี้คิดถึงใช่ไหมเขาช่วยพิมพ์พากันสิลูก คู่เรา แน่ใจเหรอว่าไม่นอนบ้านกูอะ กูดีขึ้นแล้ว จริงเหรอ ขอบใจนะมึง เดี๋ยวกูก็กลับแล้ว เดี๋ยวกูไปส่ง แต่แป๊บนึง กูขอเข้าห้องน้ำก่อน กูปวดฉี่ โอเค กูโอเคมึง เสียงนี่เป็นคนกลางทุกคนเลย แม่ก็รู้จักแม่บ้าน เอ นั้น อแม่ของแม่ก็สนิทกันอันนี้ก็รู้จักคนนี้อันนั้นก็รู้จักคนนั้น
เคลียร์เหรอ ว่าไงครับน้องเอื้อ คุณต้องการอะไร พี่ก็บอกไปแล้วนี่ครับว่าพี่ต้องการอะไร คุณรู้ใช่ไหมว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ มันคือการคุกคามผม อย่าเล่นตัวไปหน่อยเลยนะ พี่ดันให้ตำแหน่งเราสูงกว่านี้ได้นะ เอา คิดว่าทำแบบนี้แล้วผมจะยอมเหรอ ก็ถ้าไม่ยอม แล้วน้องเอื้อจะทำอะไรได้ล่ะครับ อ๋อ งั้นคุณก็รอดูแล้วกัน มีวิธีหนึ่งแบล็กเมล แบล็กเมล แอบอัดเสียงอัดคลิปอะไรสักอย่าง ใช่ แล้วก็แบล็กเมล ทำได้ เลยแล้วแฉทั้งบริษัท เออ ประมาณจดหมายวะไม่มาแล้ว ใช่เหรอ แต่ไม่ได้นะ มันต้องทำไงอีกเดือนหนึงนะนจะ เฮ้ยมีใครอีกเหรอวะเนี่ย ยกเว้นถ้าไปคู่แข่งอะบริษัทคู่ อ๋อ แข่ง ซึ่งจดหมายที่เผื่อวางไว้ยังไม่ได้เอาไปปะ ลืมอย่าง แล้ว เงี้ ได้ ย เจไม่เห็นหรอ ฮัลโหลเอื้อ พี่ว่าไม่ เจ ใช่ ด นางตั้งใจ มึงไปที่โต๊ะกูหน่อย นางตั้งใจ ไปที่โต๊ะกูที มึงจะเอาอะไรอ่ะ จะมาสายเหรอ เปล่าอ่ะ จะไม่มาจ้ะ มึงเห็นซองจดหมายสีขาวไหม เห็น ในใบนี้คืออะไรวะเอื้อ ใบลาเหรอ เอาไปให้ HR ให้หน่อย นี่มันอะไรกันวะเอื้อ กูงงไปหมดแล้ว คือเมื่อคืนอ่ะ กูโทรคุยกับคุณกิตมา แต่เขาไม่ยอมจบอ่ะ กูจะไม่ทนทำงานกับเจ้านายแบบนี้ แต่ทำไมมันต้องเป็นคนที่ยอมไปด้วยวะ กูไม่ได้ยอม กูก็อยากให้เขารู้ว่าอำนาจของเขาอะมันใช้ได้แค่ในที่ของเขาเท่านั้น ถ้ากูออกเขาก็ทำอะไรกูไม่ได้ มึงเข้าใจกูนะเจษ เข้าใจ แล้วนี่มึงอยู่ไหนอ่ะ ตอนนี้กูอยู่ต่างจังหวัดอะมึง เดี๋ยวกูทักกลับนะ ถ้าเผื่อกูถึงที่พักแล้วอะ ก็ดีเนอะเทงานแล้วก็ไม่ไปเลยอะ ใช้เวลาได้ตามกฎหมายใช้ลาป่วยใช้อะไรก็ได้ ปวดท้องเม่นเลยใช่ไหม ปวดท้องเมนท้องเสียใช้ได้3-4 วันใช้ได้ไม่ผิดกฎหมายหาใบรับรองแพทย์มาแกล้งป่วยหน่อยก็ให้หมอส่งแล้วก็ใช้วันลาที่มีอยู่ก็ได้ตามกฎหมายอาจจะต้องเข้าอีกสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ไปขึ้นคอม 30 วันเข้าสัก10 วันอะไรอย่างเงี้ยนั่งมาหาใคร ต่างจังหวัดจริงหรือเปล่าหรือพ่อจริงๆยังไม่ตายวะไม่รู้ไม่รู้จะมีใครอ่ะ อ้าวพี่คิง สวัสดีครับ คิงมารู้ตัวทีหลัง มึงเห็นเอื้อปะ น่าจะยังไม่มานะพี่ แล้วไอ้เจดอะ เมื่อกี้ออกไปไหนไม่รู้อ่ะ น่าเครียดอ่ะ โอ้โหลืมใส่ชาร์จที่ทำงาน เพิ่งจะได้มาชาร์จแบต จริงเหรอ ดูสิ ไม่นี่นางพิมพ์มา พี่คิงเป็นไรอ่ะ น่าเครียดจัง พิมพ์มา เพราะถ้าต้องแข่งกับเธ พิมพ์ อ มาบอก เกมนี้คงต้องยอมแพ้แข่งต่อมันก็ ก็เพิ่ ไม่ งเสียชาร์จเห็นไง เพราะตอนนี้มัน แล้ว รั นี่ ก คือเมื่อกี้ เธอขึ้นใจ นี่อยู่หน้าบ้านอะ ก็ใช่ไงแต่ว่านะเมื่อเสียชาร์จแบตมันมีได้ที่เขียนแบตหมดแล้วแต่เมื่อคืนแบตคือหาตัว ให้พอก็ให้เธอชนะแล้วกันเพราะฉันมันไม่ไหว พอจะมีห้องพักว่างบ้างไหมครับ อ๋อ มีครับ กูชอบมึงนะ มึงเองก็รู้สึกเหมือนกูใช่ไหม ก็มัน กู สะ รู้ ดอ สึ ก กแล้วยังไง ไป อะ ลำปางเหรอ สุดท้ายมึงก็แต่งงานอยู่ดีปะ แน่ ผมมีเรื่องจะรบกวนให้ทุกคนช่วยเหลือครับ ผมส่งคลิปวิดีโอในแชทกลุ่มบริษัทแล้ว ทุกคนดูจบแล้วคิดเห็นยังไง เขียนลงในกระดาษให้ด้วยนะครับ ฉันบอกแล้ว ต้องใช้วิธีนี้แหละ
ในยุคของสื่อโซเชียลต้องใช้วิธีนี้ ต้องให้สังคมเป็นผู้พิพากษาสังคมเป็นผู้ประนามนางอะไรเงี้ยและสังคมที่เป็นทันสมัยใหม่หน่อยเขาจะไม่ค่อยเห็นแบบว่าเชื่อว่าเขาจะไม่เห็นเหมือนที่แม่เอื้อเห็นอะไรเงี้ยแบบว่าแกไปหลอกล่อเขาแกไปยั่วเขามันจะไม่ใช่เพราะในฐานะความเป็นเจ้านายกับลูกน้องอ่ะลูกน้องไปยั่วเจ้านายกับเจ้านายคุกคามหน่อยคุกคามมันจะรุนแรงกว่าอยู่แล้วในมุมของพนักงานแล้วพนักงานยิ่งเกลียดอยู่ด้วยนะยิ่งสำทับเลยยิ่งแบบว่าคนยิ่งรู้ว่าเป็นแบบเจ้านายแบบไหนยิ่งแบบเกลียดเหมือนคนก็รู้ว่าเพราะมันมีไอ้ไม้ออกไปก่อนใช่ไหมสมมติต้องรู้ว่าเจ้านายมันแบบไม่ได้เป็นแบบไม่ใช่คนดีอะไรเงี้ยต้องใช้วิธีแบบที่แอดพูดแหละถูกแล้วก็คือใช้หาหลักฐานแล้วก็แบ็กเมลไปเลยจ้าหาหลักฐานแล้วก็แบ็กเมลแล้วก็แบบถล่มไปด้วยโซเชียลไปเลยให้แบบอยู่ไม่ได้เดี๋ยวพวกบอร์ดบริหารรู้ก็ต้องไล่ออกเองถึงแม้จะเป็นญาติหรือเป็นอะไรก็ตามแต่ถ้ามันมีความผิดรุนแรงแล้วมีหลักฐานที่ชัดเจนเนี่ยยังไงก็อยู่ไม่ได้ก็อยู่ไม่ได้ใช่แต่ส่วนในจดหมายลาออกเนี่ยปกติตามเงื่อนไขเนี่ยเขาต้องยื่นออกก่อน1 เดือนถูกป่ะช่วงที่ทำงานมาแล้วเนี่ย1 เดือนเนี่ยคือมันหายไปได้แหละแต่คิดว่ามันหายได้ไม่นานคือเหมือนกับว่าแล้วจดหมายเราก็ต้องรอให้ HR ตอบรับหรือให้เจ้านายอนุมัติด้วยถ้าเจ้านายไม่อนุมัติก็ออกไม่ได้อะไรเงี้ยแต่บางทีนะจดหมายนะถ้าสมมติว่าเป็นการเมืองจริงๆนะบางทีนะไม่ต้องเขียนเหตุผลนะเจ้านายก็อนุมัติเลยมีวิธีนึงเธอต้องบอกว่าเธอลาออกแล้วไปทำงานที่บริษัทคู่แข่งเขาจะเอสคอร์ตเธอวันนั้นเลยเก็บบัตรพนักงานยึดคอมพิวเตอร์ให้เก็บของมีคนมายืนเฝ้าคู่แข่งที่เป็นศัตรูทางการค้าใช่ก็คือสามารถที่จะจบวันนั้นได้เลยแต่ก็จบไม่ดีจบไม่ดีพูดแบบนั้นแต่ถ้าสมมติว่าแปลว่าออกไปทำที่อื่นหรือเหตุผลอื่นอะไรเงี้ยมันจะมี2แบบถ้าสมมติถ้าเป็นไม่ใช่การเมืองนะที่บีบเราออกนะส่วนใหญ่เจ้านายจะเรียกเราไปคุยหรือเจรจาต่อรองหรือเคาน์เตอร์อะไรบางอย่างอาจจะเคาน์เตอร์ได้แง่ดีของงานอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าสมมติว่าเป็นการเมืองที่บีบให้ออกเธอไม่ต้องเขียนเหตุผลเธอมากระดาษเปล่าเธอก็อาจจะได้เลเซนอนุมัติไม่เป็นการเมืองก็รอถ้าใครเจอสถานการณ์อย่างนี้ก็ลองแยกแยะดูแล้วกันว่าตัวเองโดนการเมืองบีบออกหรือแบบไหนเพราะเพิ่งเจอเคสนึงมาเป็นการเมืองบีบออกเนี่ยก็คือส่งจดหมายขอลาออกไปอนุมัติเร็วกว่างานก็คือรู้เลยว่าแบบโดนการเมืองบีบให้ออกแต่เอาจริงๆนะประสบการณ์ตรงฉันไม่ได้คุกคามแต่ฉันก็มีปัญหาบางอย่างที่ฉันต้องให้คนในทีมเขาเรียกอะไรออกสำนึกตัวว่าเขาไม่เหมาะกับงานนี้ก็กว่าจะออกก็คือกว่าจะเข้าใจกันก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งแต่พี่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะพี่รู้สึกว่าคนเราคนหนึ่งไม่สามารถเกิดขึ้นมาแล้วสามารถทำได้ทุกอย่างได้อย่างดีจริงๆแล้วเราควรจะต้องรู้ว่าเราถนัดแบบไหนทำแบบไหนแล้วเรามีความสุขเราควรจะอยู่ที่ตรงไหนแล้วพี่ก็พยายามจะบอกเขาว่าพยายามหาตัวเองก่อนไหมว่าณวันนี้สิ่งที่เราทำอยู่มันใช่ไหมมันมีความสุขไหมแล้วมันชอบหรือเปล่าถ้าไม่ใช่พี่ว่าอาจจะต้องไปหาอะไรที่มันเป็นของเราจริงๆคนบางคนบางทีมันอยู่ในทีมมันทำให้ทำงานยากนะฮะอันนี้ต้องเข้าใจบางทีด้วยพอมันเป็นกฎหมายหรืออะไรแบบเนี้ยบริษัทเขาไม่สามารถจะไล่ออกได้โดยที่ไม่มีเหตุผลอาจจะต้องประเมิน 3-4 ปีก่อนว่าแบบทำงานแย่มา2 ปีต่อเนื่องถึงจะมีสิทธิ์ให้ออกได้ตามกฎหมายเพราะฉะนั้นมันบางทีบอกว่าเป็นการเมืองบางคนอาจจะคิดว่าเป็นการเมืองแต่บางทีเรารู้เราผ่านมาก่อนเราเป็นเจ้านายเราจะรู้ว่าบางทีมันคือการบีบให้ออกกันแหละแต่มันคือคนอาจจะไม่เป็นการเมืองแต่เราต้องเข้าใจว่าในโหมดการทำงานของทีมเราเสียที่นั่ง1ที่ไปให้กับคนที่มีโอกาสกว่าคนอื่นที่จะเข้ามาแทนเราก็ต้องเสียที่นั่งตรงนี้ไปให้กับคนแบบนี้ซึ่งทำให้งานเรามันทำงานไม่ได้ทำงานเป็นทีมไม่ได้ทำให้ทีมเสียด้วยบางคนอาจจะท็อกซิกกับคนบางคนหรืออาจจะไปท็อกซิกกับคนอื่นแล้วทำให้เหมือนกับอาจจะเป็นคล้ายพี่มงคลอย่างเงี้ยมีผลรวมกับทีมที่เราต้องทำงานด้วยพี่มงคลที่ทำให้ทีมเสียอะไรเงี้ยคือบางทีมันก็เป็นแบบนั้นจนถึงว่าจะบีบพี่มงคลออกมันก็ทำไม่ได้เลยยิ่งเป็นคนตายได้อย่างเงี้ยให้แบบไม่ทำงานก็ได้ไม่แคร์อะไรก็ได้อย่างเงี้ยมันยิ่งบีบออกยากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยนี่ก็เคยทำบางเคสเหมือนกันที่เหมือนกับว่าไม่ป้อนงานให้เขาเลยเขาก็เหมือนกับแบบก็อยู่เป็นสบายเลยสบายไม่ทำเลยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเหมือนกับพอวันนึงเขาจะรู้สึกว่าเขาจะรู้ตัวเองว่าเฮ้ยตกลงฉันไม่มีค่าของในองค์กรนี้เลยหรอถึงไม่มีงานทำแต่มันจะมีบางคนแบบไม่แคร์นะมันมีบางคนไม่แคร์อย่างบางคนไงไม่แคร์ก็ดีเธอไม่ให้ฉันทำฉันก็รับเงินเดือนของฉันไปเรื่อยๆซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาของมันในการที่ว่าไม่มีผลงานคราวนี้ไม่ผลงานค่อยๆประเมินแย่หลายรอบถึงจะออกมันก็ต้องใช้เวลาเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่านี่สำหรับเรานะเรียกว่าเดทวูดหรือพวกกาฝากในที่ทำงานซึ่งบางทีมันยากมากในการที่จะเอาคนแบบนี้ออกซึ่งเราก็เข้าใจอะไรที่เรียกว่าฟรีไรเดอร์ฟรีไรเดอร์ก็มันคือเอาคนแบบนี้ออกยากมากซึ่งในมุมของเจ้านายเราก็เข้าใจนะถ้าสมมติว่าบางทีบางคนเรียกว่าการเมืองบีบให้ออกแต่บางทีมันคือบางทีมันไม่ใช่การเมืองก็ได้จะบางทีคุณอาจจะคิดว่าคุณเก่งพอแต่จริงๆในสายตาเขาอาจจะไม่ได้เก่งก็ได้แต่ถ้าเป็นการเมืองจริงหมายความว่าอะไรเช่นสมมติว่าแฮมทำงานกับพี่แอดเป็นลูกน้องพี่แอดอย่างเงี้ยแล้วก็มีลูกน้องอีกคนหนึ่งแล้วแฮมเนี่ยเป็นแบบลูกหลักมากเป็นเหมือนกับว่าโหแบบทำงานต่อหูตาต้องใจมากหรือพี่แอดก็อาจจะใหญ่มากพอสมควรแล้วก็สมมติคนเนี้ยอาจจะต้องขึ้นเป็นหัวหน้าในที่ใหม่แฮมอาจจะได้ขึ้นก่อนเพื่อจะบีบทั้งที่คนนี้อาวุโสกว่า
อ้คนนี้ก็เหมือนกับอุ๊ยฉันรอตำแหน่งมาแต่ไม่ได้ขึ้นอันนี้คือการเมืองคล้ายๆกับไอ้คนที่พี่ที่แชมป์โดนที่พี่มาร์กเล่นอ่ะที่คนนั้นนะหัวหน้าที่เหมือนจะได้ขึ้นแล้วอยู่ดีก็เอาพี่กิจมาเสียบอย่างเงี้ยมันคือการเมืองรูปแบบหนึ่งที่เหมือนกับว่าอ่ะเหมือนกับความเสน่หาบ้างเป็นลูกรักฉันบ้างอะไรแบบนั้นเป็นญาติพี่น้องเป็นอะไรมีส่วนได้ส่วนเสียอย่างเงี้ยแล้วว่าการเมืองอย่างเงี้ยก็คือวิทยาลัยจะต้องลาออกเพราะว่าเราแบบไม่ได้อยู่ในจุดที่สปอตไลท์มันลงแล้วต้องหาโอกาสใหม่ๆเลยฮะที่ดีกว่าอะไรเงี้ยแต่พี่แอบสงสัยนะคือถ้าพี่เป็นกริดอ่ะพี่จะเลือกใช้ไม้แข็งหรือไม้อ่อนสักทางหนึ่งแต่เหมือนเขาบางทีเขาบอกว่าอยากได้โปรโมชั่นไหมล่ะเดี๋ยวจะประเมินให้ดีๆเลยกับอีกไม้ก็แบบรุนแรงคุกคามคือถ้าแฮมเลือกสไตล์มันอาจจะเป็นของพี่กิจเองมันคือมันอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับอยากกินแล้วก็จบแล้วก็ไปแบบนั้นน่ะแล้วนก็จะเป็นคนที่แบบคุกคามในการที่คุกคามรายได้มาตลอดพี่นะพี่ว่าพี่จะใช้วิธีละมุนละม่อมก่อนใช่พี่สมมติว่าถ้าสมมติทำเป็นกริดนะแล้วอยากกินคนนี้จริงๆนะแล้วเราก็มีเสน่ห์มีหัวหน้ามีตำแหน่งทุกอย่างนะสมมตินะเราก็หล่ออย่างนี้สมมตินะเราก็แบบว่าเราก็ใช้วิธีละมุนละม่อมในการที่แบบชวนไปกินข้าวเป็นคนเข้ามาหาเขาดีๆแล้วใช่แล้วพอได้กินปุ๊บแล้วก็อาจจะแบบหายเลยก็ได้ถูกป่ะถูกถ้าสมมติจะเป็นคนเลวแบบนั้นนะมันก็คือมีวิธีแบบอื่นที่เข้าหาแล้วแต่ทำไมมีโอกาสจะได้มากกว่าในการบีบบังคับต้องบังคับให้ทำงานดึกแล้วก็คุกคามเขาจู่โจมเขาขนาดอาจจะเป็นคนประสาทแดกคนหนึ่งที่มีเขาเรียกว่า toxic person toxic boss ที่เหมือนกับว่าก็อาจจะเป็นคนแบบนี้ที่แบบฉันก็ใช้วิธีนี้มาตลอดแล้วก็ได้มาตลอดทำไมคนนี้มันยากจังวะกูก็ใช้วิธีแบบเดิมมันต้องได้สิอะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะเป็นคนแบบนั้นเพราะว่ามันมีแหละแต่เราอาจจะไม่ได้เคยเจอกับตัวเองเพราะมันก็มีพวกเจ้านายขี้หลีเจ้านายแตะอ่างมันก็มีอะไรอย่างเงี้ยเจ้านายที่เพราะสมัยก่อนแตะอ่างพวกเนี้ยบางคนก็ต้องยอมไปเนาะเดี๋ยวนี้มันเขาเรียกว่า sexual harassment ถูกป่ะในที่ทำงานมันก็ไม่ได้บางทีบางคนแบบไม่โอเคนะลุกขึ้นมาด่าเลยนะคือหมายความว่าพี่คนอื่นเห็นน่ะไม่โอเคเขาก็สิ่งที่อยู่ทำมันผิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติว่าสิ่งนี้มันเป็น natural feeling เลยอะคือแบบพี่กิจเขาชอบแล้วเขาก็ค่อยๆหยอดแล้ววันหนึ่งก็รู้สึกมีใจแต่ในฐานะในบริษัทเดียวกันเนี่ยคนนึงเป็นเจ้านายคนนึงเป็นลูกน้องอันเนี้ยมันก็โอเคไหมไม่ว่าอันนี้มันอยู่ที่ว่าในความรู้สึกของสองคนว่าอาจจะโอเคแต่ว่าคนรอบๆข้างดูอาจจะไม่โอเคมันอาจจะมีการไบแอสได้ง่ายเหมือนว่าเธอเสน่หาคนนี้มากกว่าหรือเปล่าใช่ไบแอสหรือเปล่าเพราะเธอเป็นอะไรกันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันซึ่งว่าปัญหาเยอะนะในที่ทำงานที่แบบสมมติบอสชอบกับลูกน้องซึ่งตอนนี้ซีรีส์วายหลายเรื่องมากที่มาแนวนี้ก็คือบอสเท่านั้นคือว่าคงคุยประเด็นได้อีกหลายๆเรื่องแหละแต่รู้สึกว่าถ้ามันแบบที่แอดพูดจริงอ่ะแฮมว่ามันจะมีทั้งคนที่เข้าใจและคนที่ไม่เข้าใจมันอยู่ที่ว่าเจ้านายวางตัวแบบไหนถ้าสมมติว่าในเรื่องของงานเลยคุณไม่ได้ไบแอสเขาในเรื่องของงานแฮมว่าอันนี้โอเคถ้าคุณจะเสน่หาแค่ว่าพักกลางวันไปกินข้าวกันตอนเย็นไปกินข้าวกันตอนเย็นกลับกับฉันแฮมว่าแบบเนี้ยลูกน้องอาจจะมองว่าโอเคชีวิตงานกับชีวิตส่วนตัวพอถึงเวลาที่ต้องคล็อกเอาท์แยกออกฉันก็พาเขาไปกินข้าวแฮมว่าอย่างเงี้ยโอเคหรือจะมาแต่มันจะมีอาจจะไม่โอเคถ้าสมมติมาสายพร้อมกันอะไรคนอื่นจะว่าทำไมมาใส่พร้อมกันที่เสร็จกลับบ้านเร็วก่อนอะไรแบบนั้นอย่างเงี้ยก็จะมีแบบนั้นแต่ถามว่ามันก็ถามว่ามีไหมมีแหละแต่มันจะไม่หนักเท่ากับการที่ว่าถ้าคุณมาไบแอสที่ทำงานเช่นเชิญเข้าไปในห้องคุยกัน2 คนเดินไปแบบคือในเวลางานแล้วคุณเอามาทำแบบเนี้ยแฮมว่าอย่างเงี้ยลูกน้องคนอื่นจะแบบไม่โอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าลูกน้องบางคนเข้าใจได้นะถ้าสมมติว่ายุคนี้แล้วถ้าเจ้านายจะชอบกับลูกน้องแต่บางองค์กรก็ไม่ได้เลยนะเรื่องแบบนี้เป็นสิ่งต้องห้ามมันก็มีไอ้จีบ้างถ้าเกิดสมมติอยู่คนละแผนกแล้วไม่ทำงานเกี่ยวข้องกันอันนี้อาจจะได้ก็อาจจะไปได้เลยแล้วก็อีกวิธีนึงคือเฮ้ยถ้ามันเกี่ยวข้องกันอยู่ในบริษัทเดียวกันคนที่ส่วนใหญ่นะตำแหน่งน้อยกว่าจะยอมเฮ้ยนั่นงั้นฉันหลบให้เธออยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวฉันไปหางานที่อื่นอยู่แล้วเราจะได้มีชีวิตทั้งส่วนตัวและชีวิตงานที่แยกกันแล้วอยู่ด้วยกันได้ที่เคยเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลเวลเดียวกันในออฟฟิศเดียวกันแผนกเดียวกันอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าคนละเลเวลต้องข้ามแผนกเริ่มจะคนละแผนกอย่างเงี้ยที่เราทำออฟฟิศก็มีเหมือนกับว่าหัวหน้าแผนกนี้เป็นสามีของลูกน้องแผนกเราอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้แต่มันไม่เกี่ยวกันมันอำนาจคนไม่เกี่ยวข้องกันเพราะไอ้คนนี้ก็ไม่มีอิทธิพลต่อหัวหน้าเราเหมือนกันหัวหน้าเราก็จะแบบอิทธิพลมากกว่ามันก็จะเหมือนไม่อย่างเงี้ยคือว่าขาดกันมันไม่ต้องมีความเกรงอกเกรงใจกันในเรื่องของความส่วนตัวใช่ก็อาจจะแค่กลางวันมาทานข้าวกันตอนเย็นก็กลับด้วยกันอะไรแบบนี้มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะไม่มีแต่มันส่วนใหญ่ในสายงานเดียวกันจะค่อนข้างยากนึงเพราะว่ามีที่คอรหาได้เยอะเพราะว่ามีเรื่องไบแอสมันนั่นแหละทีนี้พอมาคุยกับตัวต่อคือสงสารนางคือดวงแบบดวงสำทับขนาดนี้คือไม่สงสารมากคือพี่ว่านะครอบครัวควรจะเป็นเซฟโซนที่สุดท้ายแล้วแหละมันคือถ้าตรงไหนมันแย่มันโอ้โหเจอวิบากกรรมอะไรนู่นเยอะแยะมากมายครอบครัวควรจะเป็นเซฟโซนแต่นี้คือแม่โอ้โหถ้าสมมติว่าพี่ที่ถึงคนหนึ่งที่ไม่มีเซฟโซนในชีวิตเลย
สมมติอาจจะคำเปรียบเทียบสมมติอาจจะเป็นแค่ไม่มีครอบครัวเหลือแล้วก็ได้คล้ายๆกันพี่ว่าแบบนั้นยังดีกว่าอีกเพราะการที่เขาไม่มีใครอ่ะเขาไม่ต้องคาดหวังไงเขารู้สึกว่าเขาสามารถจะ protect ตัวเขาเองได้ด้วยตัวเขาเองแต่ถ้าวันหนึ่งเขารู้สึกว่าฉันมีคนนี้เขาควรจะเป็นเซฟโซนให้กับฉันแต่มันนั้นเป็นไม่ได้มันนั้นเป็นความผิดหวังอันนี้มันจะยิ่งแล้วใหญ่เลยยิ่งเป็นหนักกว่าเดิมมันทำให้เป็นความผิดหวังเหมือนกันซึมเศร้ารูปแบบหนึ่งเพราะรู้สึกว่าคนที่ควรจะรักฉันก็กลับไม่รักฉันแล้วฉันจะมีค่าอะไรให้ใครรักอีกคือมันจะเป็นอะไรที่มันกลับมาย้อนหาตัวเองได้ในการตั้งคำถามอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยคนใกล้ตัวคนในครอบครัวยังทำกับฉันขนาดนี้แล้วฉันจะไปแคร์กับคนอื่นยังไงคนอื่นก็คงไม่ได้มีใครดีกับฉันหรอกคือมันทำให้กลับมาตั้งคำถามเนี้ยว่าเคสเนี่ยถูกต้องคือฉันรู้สึกว่าถ้าเราอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้อยู่แล้วอ่ะมันจะปกติมากกว่านี้เยอะอะไรเงี้ยแต่พอมันเป็นแบบนี้มันทำให้ทำตัวลำบากแล้วไม่รู้ทำตัวยังไงดีจริงๆทุกคนเขาไม่อยากจะเสียแม่เขาไปหรอกเขาไม่อยากจะแบบเกลียดแม่เขาไม่อยากจะแบบทะเลาะกับแม่เขาแต่ในวันหนึ่งที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วแม่ไม่เห็นความเป็นตัวเขาหรือไม่เห็นเขาเป็นคนในครอบครัวหรือไม่เห็นในความแบบถูกต้องที่มันควรจะเป็นอะไรเงี้ยคือพูดง่ายแม่ไม่เห็นหัวเลยนะแกจะเป็นอะไรก็เรื่องของแกขอให้เขามีเงินมาให้ฉันก็พอฉันสบายมองแค่เป็นเรื่องของเงินถามว่ามีแม่อย่างนี้ไหมมีเยอะเลยแต่แฮมแค่จะบอกว่าคือบางทีพอเราเจอแบบเนี้ยสิ่งที่เราทำดีที่สุดสำหรับแฮมนะถ้าแฮมจะเป็นเอื้อนะแฮมก็จะไม่กลับมาเหมือนเอื้อแหละแต่แฮมรู้สึกว่าแฮมจะส่งเงินให้ทุกเดือนโดยที่ไม่ตั้งคำถามคือ relationship อาจจะไม่ต้องคีปใช่แต่เรารู้สึกว่าถ้าตรงนี้มันเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องทำให้แม่ทำให้น้องเราอาจจะทำให้แฮมรู้สึกว่าแฮมก็อาจจะโอนเงินให้ 3,000 บาททุกเดือนโดยที่ฉันไม่ต้องมานั่งทักฉันอ่ะอย่ามาเกี่ยวข้องเรื่อง emotional ไม่ต้องถูกก็แค่เรื่องเงินก็จบก็ตัด 3,000 บาทโอนให้นางแล้วก็จบแล้วก็ relation ไม่ต้องมานั่งตามหาฉันมาชวนกินข้าวไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวชีวิตฉันไม่ต้องมายุ่งเลยก็คือให้แล้วจบนะนี่ทำหน้าที่ลูกแล้วทำได้แค่นี้แต่ถ้าเกิดคุณไม่ทำหน้าที่แม่ไม่เป็นไรฉันดูแลตัวเองได้ถ้ามากกว่านี้ฉันไม่มีให้คือมันก็รู้สึกว่าอย่างไงก็แบบก็แค่เนี่ยที่ทำได้ที่ดีที่สุดนะรู้สึกว่ามันก็ดีกว่าการที่เหมือนกับแบบต้องมาแบบวุ่นวายกันในเรื่องของมวลอารมณ์เพราะสมมติว่าสุดท้ายทุกครั้งที่คุยกันมันไม่มีอะไรจบด้วยดีอยู่แล้วแล้วมันทำให้เรายิ่งทุกข์ขึ้นไปอีกเราก็ควรจะตัดด้วยอะไรแบบนี้แฮมก็รู้สึกว่าถ้าเอื้อมันไม่เหนือมากกว่าแรงอ่ะการที่จะโอน3,000 บาทให้แม่มันก็ออโต้ไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ย3,000 บาททุกวันเลย3,000 บาทก็ไม่ขอทุกวันเลยก็ต้องเข้าใจนิดนึงคุณแม่อะไรเงี้ยก็ไม่มีให้ก็หลีกเลี่ยงโดยการไม่ไปเจอก็ถูกแล้วอะไรเงี้ยนอกจากคุณแม่จะแบบมาจริงๆอะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องนึงนะรู้สึกว่ามันเป็นการที่แบบไม่ต้องให้มาทักหากันด้วยการที่มายืมเรื่องเงินน่ะแต่นอกจากว่าเอื้อลำบากเรื่องเงินคือเป็นคอนดิชันอีกอย่างนึงที่ลำบากเรื่องเงินน่ะอันนี้ก็ว่ากันไปอีกอย่างนึงแต่ก็ดูแบบเอื้อก็ไม่ได้ใช้ชีวิตลำบากหรอกชีวิตอยู่ก็ดูขับรถมีอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคือตัวละครไม่น่าสงสารขนาดนั้นเพราะยังมีเรื่องดีให้คิดคือตัวละครไม่ได้แบบทำงานอยู่แบบร้านสะดวกซื้อได้เงินรายวันหาเช้ากินค่ำคือมันไม่ใช่แบบขนาดนั้นฉันรู้สึกว่าตัวละครจะมีบางอย่างที่มันมีดีอยู่แต่เขาแค่ในช่วงเนี้ยมันมีความทุกข์เยอะจนเขาไม่หลงลืมว่าฉันมีอะไรดีไปอะไรเงี้ยเราเก็บมาลืมกับทบทวนกับตัวเองว่าฉันมีค่าอะไรฉันมีอะไรดีอยู่ในชีวิตอะไรเงี้ยฉันเก่งอะไรที่ฉันต้องไปทำได้อีกอะไรเงี้ยคือมันอยู่ในช่วงเวลาไปโฟกัสกับสิ่งไม่ดีจนลืมเรื่องตัวเองคือถ้าพี่มองเอื้อเป็นคนใช้ชีวิตแบบมีเงื่อนไขหมายความว่ามีเงื่อนไขเรื่องของความรักมีเรื่องของการงานเรื่องของครอบครัวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเลือกมันจะไม่ใช่สำหรับตัวเขาแหละเหตุผลแรกเลยคือเขาต้องทำเพื่อคนอื่นมากกว่าตัวเขาเองแต่ถ้าวันในวันนึงนะทุกอย่างไม่มีปัญหาชีวิตรอบตัวเขาดีหมดแปลว่าจริงๆแล้วเขาสามารถทุ่มเวลาหรือความแบบโฟกัสของชีวิตเขาให้ตัวเขาเองได้แต่ณวันนี้มันมีหลายสิ่งที่เขาต้องโฟกัสเพราะคำว่าด้วยชีวิตเขาคนบางคนมันถูกเลี้ยงมาด้วยการที่ตีกรอบความสุขเหมือนกับว่าว่าเขาถูกตีกรอบความสุขมาว่าต้องเป็นแบบนี้สิถึงมีความสุขต้องได้แบบนี้ก่อนถึงมีความสุขต้องคาดหวังได้แบบนี้ก่อนถึงมีความสุขมันเหมือนกับตัวเองมีความแบบเหมือนที่พี่แอดบอกคือต้องได้อย่างเงี้ยถึงมีความสุขหรือมีเงื่อนไขให้กับความสุขของตัวเองมันเลยเหมือนกับว่าถ้าไม่ได้แฟนแบบนี้จะไม่มีความสุขถ้าไม่ได้คนแบบนี้จะไม่มีเงินเดือนไม่มีงานคือมันกลายว่าสุดท้ายความสุขมันอยู่กับของอะไรบางอย่างหรือกับการคาดหวังอะไรบางอย่างมันแล้วเขาเหมือนที่แอดพูดเลยมันมีเกี่ยวกับความรักเขาด้วยความรักเขาต้องเจอคนแบบนี้ถึงจะมีความสุขต้องให้ได้คนที่เข้าใจเขาแบบนี้ถึงจะมีความสุขทั้งที่จริงแล้วพอเขากลับมามองย้อนเขาก็รู้สึกว่าอ้าวจริงๆคิงก็ดีนะแต่รู้สึกแบบทำไมฉันมีเงื่อนไขกับเขาเยอะเหลือเกินทำไมฉันต้องข้างคอนดิชันให้แกเยอะตัวเองทำไมฉันต้องรู้สึกว่าฉันไม่ชอบคนเจ้าชู้ฉันเลยมีความสุขไม่ได้ฉันไม่ชอบคนที่จะแบบว่าดูใจโลเลฉันเลยมีความสุขไม่ได้บางทีเรามีคอนดิชันอะไรบางอย่างมากไปจนรู้สึกว่าเราก็ลืมไปว่าจริงๆแล้วความสุขมันง่ายกว่านั้นบางทีความรักมันก็ง่ายกว่านั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยคนบางคนคืออันนี้ก็พูดได้เพราะเราแบบก็เจอกับตัวเองเหมือนกันคือบางคนนะรู้สึกว่าฉันต้องสำเร็จสิ่งนี้ก่อนฉันถึงจะยอมมีความรัก
ฉันต้องไปถึงเป้าหมายตรงนี้ก่อนฉันถึงจะรักใครสักคนหนึ่งได้แต่วันนึงที่คุณสำเร็จเขาอาจจะไม่รอคุณแล้วนะจริงฉันรู้สึกว่าบางทีคนเรามันไม่ต้องรออะไรแบบนั้นก็ได้ทั้งจริงๆแล้วว่าถ้าคุณเปิดใจรับในสิ่งที่มันควรจะเป็นกับสิ่งดีๆเพราะสิ่งดีมันเข้ามาถ้าคุณผิดหวังคุณก็แค่เรียนรู้ไงแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องสำเร็จสิ่งนึงก่อนแล้วคุณค่อยมีความสุขเหมือนบางคนนะแบบว่าฉันต้องแบบมีเงินให้เท่านี้ก่อนฉันถึงจะออกเดินทางไปเที่ยวแต่วันที่คุณเดินทางไปเที่ยวตอนอายุ50กับวันคุณเดินทางไปเที่ยว30อ่ะอาจจะมีโอกาสก็พอเราฟีลลิ่งแล้วนะคุณอาจจะแบบว่าเดินโดยแบบว่าได้ไปไม่กี่ที่กับ30ทุกคนสามารถจะไปทุกที่ที่คุณอยากไปถึงวันนั้นอาจจะเอาต้องเงินมารักษาตัวเองละใช่เขาไม่รู้ว่าบางทีมันมีเงื่อนไขในชีวิตเยอะเกินไปแต่ถามว่าการที่ไม่มีเงื่อนไขเลยก็ไม่ใช่ทำให้ตัวเองลำบากคือเงื่อนไขพี่ว่ามีได้แต่มันคือการวางแผนที่ดีถูกคืออย่าทำให้ตัวเองลำบากแต่ไม่ใช่ว่าจนแบบโอ้โหแบบมันต้องแบบนี้ถึงจะมีความสุขเพราะว่าอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับมีกฎเกณฑ์ให้กับตัวเองเยอะเกินไปจนตัวเองไม่มีอิสระครับว่าสิ่งที่ทุกคนบางคนอาจจะเป็นอยู่สิ่งที่เราพูดไปตอนนี้อาจจะมีหลายคนเป็นอยู่ก็ได้ว่าฉันต้องได้สิ่งนี้ก่อนฉันถึงจะทำสิ่งนี้ฉันต้องได้สิ่งนี้ก่อนถึงเพราะมันเหมือนเราวิ่งตามความสุขอะแล้วเหมือนเอื้อก็ไม่รู้จริงๆว่าความสุขคืออะไรเพราะว่าเอื้อมันก็วิ่งตามความสุขอยู่อย่างนั้นว่าฉันต้องมีคนรักแบบนี้จริงๆตัวเองมีความสุขได้เลยนะแล้วกลายเป็นความสุขของตัวเองกลายเป็นแค่เรื่องเซ็กส์หนีจากทุกอย่างมาแล้วมาจบด้วยเรื่องของเซ็กส์ทำให้ฉันมีความสุขแล้วก็กลับไปนั่งเครียดต่อกับชีวิตของตัวเองแล้วค่อยมานั่งอมยิ้มว่าคิงเขาก็ทำดีกับฉันนะคือรู้สึกคือบางทีมันแบบทั้งที่ตัวเองมีความสุขได้เลยสุดท้ายเส้นเรื่องของเรื่องนี้เอื้อจะต้องไปเจอเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาคิดได้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาใช้ชีวิตอยู่โอเคมันอาจจะไม่ใช่ชีวิตที่ดีแต่เขาเลือกทางที่จะทำให้ตัวเขาเองมีความสุขได้ใช่ว่าทุกอย่างมันมีทางออกนะคือบางทีมันจะเหมือนมีประโยคคลีเช่ที่คนบอกว่าคุณสามารถจะยิ้มได้แล้วคุณก็มีความสุขแล้วคุณสามารถที่จะเดินออกมาจากปัญหาแล้วคุณมีความสุขแล้วคนบางคนก็ชอบเถียงบอกว่าก็ปัญหาอยู่ตรงนี้ไม่แก้จะมีความสุขได้ยังไงไม่ใช่เรื่องของเธอก็เห็นเป็นเรื่องเล็กเธอก็เป็นเรื่องเล็กแต่จริงๆเขารู้สึกว่าสุดท้ายปัญหานั้นน่ะมันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากนอกตัวคุณน่ะที่ไม่เกิดกับตัวคุณแล้วคุณเอาตัวเองไปวางให้มันเกิดปัญหาเองมันถึงจะปัญหาไม่ใช่ปัญหาของเราแต่เป็นปัญหาของคุณอาจจะมองว่าปัญหาคุณใหญ่กว่าก็จริงแต่ทั้งสุดแล้วทุกคนน่ะในชีวิตของคนเราทุกคนเกิดมาเจอปัญหาหมดแล้วทุกคนก็เจอปัญหาที่แรงหนักอาจจะเจอหนักกว่าคุณก็ได้แต่รู้สึกคือว่าแต่มันสุดท้ายมันจะผ่านไปได้ด้วยวิธีไหนวิธีการหนึ่งแล้วบางทีเราเอาเรื่องที่มันอยู่นอกตัวเรามันเป็นปัญหาอย่างเช่นอย่างเงี้ยเรื่องงานแฮมยังมองทุกครั้งว่าบางทีเรื่องงานงานก่อให้เกิดเงินเข้าใจได้แต่บางทีเรื่องงานมันคือวันนี้เราตายไปเพราะการทำงานเจ้านายก็ไม่ได้มาแคร์เรานะบริษัทก็ไม่เดือดร้อนนะบริษัทก็ไม่เดือดร้อนบางทีคุณทำงานหนักให้แทบตายเพื่อเป้าหมายของคุณแต่สุดท้ายคุณเหนื่อยจนตายนอนอยู่คอนโดแล้วคุณนอนตายไปพร้อมกับงานของคุณเขาก็ไม่ได้แคร์คุณนะว่าคุณจะเป็นอะไรเขาแค่คุณแค่คนหนึ่งในองค์กรเขาที่เขาสามารถหาใครเข้ามาใหม่แทนคุณเวลาก็เปิด job description รับพนักงานคนใหม่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นคุณอย่าตั้งหวังกับสิ่งที่คุณมีจนมากเกินไปแล้วคุณเอาความสุขของคุณไปวางกับสิ่งนั้นนะจนคุณไม่เหลือใครระหว่างทางบางคนทุ่มกับสิ่งนี้จนไม่ได้แคร์ที่บ้านไม่ได้แคร์คนที่คุณรักไม่ได้แคร์คนที่รักคุณจนแบบสุดท้ายไม่เหลืออะไรเพื่อนๆก็ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยคือสุดท้ายมันไม่มีเวลาให้กับใครเลยอะไรอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกว่าบางครั้งความสุขของตัวเอื้อมันคงจะหาได้ง่ายกว่านั้นถ้าเอื้อกลับมาอยู่ว่าตอนนี้เอื้อต้องการอะไรแต่วันนี้เอื้อมันกำลังไปโฟกัสกับเรื่องข้างนอกหมดเลยต้องเข้าใจช่วงนี้ปัญหามันเข้ามารุมมันหลายอย่างไงมันเลยไม่ได้คิดจนเราไม่ได้โฟกัสเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วฉันต้องการอะไรใช่จนลืมถามว่าตัวเองต้องการอะไรต้องการคิงไหมต้องการความรักอะไรฉันต้องการรักตัวเองไหมหรือฉันต้องการงานแบบไหนฉันจะคือมันลืมถามแล้วตัวเองต้องการอะไรเพราะมันแบบสุ่มมาทุกวันแล้ววันที่เวลาจะมีอะไรคิดเธอก็ไม่มีเซ็กไงยิ่งเครียดหนักเครียดหนักกว่าเดิมอีกปกติมีที่ให้ปลดปล่อยนี่ไม่รู้จะปลดปล่อยกับใครเลยแล้วพอตัวเองไปทำแบบไปสร้างเงื่อนไขให้ความรักใช่ป่ะมันกลายว่าแทนที่ตัวเองจะมีจุดสบายตัวเองก็เป็นคนที่ตัดสินใจที่จะหยุดจุดสบายนั้นด้วยตัวของคุณเองอะไรเงี้ยกฎเกณฑ์ที่ตัวเองสร้างมาสุดท้ายมันก็เป็นมาผูกมัดตัวเรานั่นแหละเพราะการแทนที่คุณจะมีเซฟโซนด้วยตัวคุณเองโดยที่คุณคือบางคนเหมือนกับมันลืมรักตัวเองเป็นนานมากแล้วไงพี่แอดบางทีมันก็ไปเอาความสุขไปวางคนนู้นคนนี้เต็มไปหมดแล้วพอวันนึงเราก็ไปวางกับคิงโดยไม่รู้ตัวเนาะแล้วอยู่ดีคิงก็เป็นเซฟโซนของเราเนาะจนสุดท้ายเราก็ลืมไปว่าเฮ้ยเขาเป็นเซฟโซนเราว่ะแล้วเราก็ตัดเขาทิ้งไปเฉยเลยแล้วเราก็ลืมไปว่าเราอยู่ความสุขด้วยตัวเองไม่ได้แล้วเราไม่เหลืออะไรแล้วเพราะการกว่าที่ตัวเองจะกลับมามีความสุขด้วยตัวเองได้มันต้องใช้เวลาพอสมควรนะต้องสร้างขึ้นมาใหม่ใช่ต้องกลับมาสร้างใหม่มันยากเพราะคนบางคนชอบพูดว่านะเรามีความสุขด้วยตัวเองได้ไม่ต้องมีแฟนก็ได้แฮมรู้สึกว่าคนที่จะมีแฟนกับคนที่มีคนสุขด้วยตัวเองต่างกันตรงที่ว่าคนมีแฟนแฮมเจอประโยชน์นึงที่พ่อแม่พูดบอกว่าเมื่อเราเรียนในห้องสูตรสะอึกตรงที่ว่าแม่เจ็บขาแล้วพ่อก็ลุกขึ้นมาแล้วพ่อบอกว่าพ่อนอนไม่ได้ทั้งคืนเลยเพราะพ่อกังวลว่าแม่จะนอนไม่หลับหรือเจ็บขาแฮมรู้สึกว่าว่ะเขาคนรักกันที่อยู่กันมานานๆขนาดนี้50 ปีอย่างเงี้ยคือเขาเอาความรักของเขามาเป็นทุกข์ก็จริงเพราะว่าคนที่เขารักเขาเจ็บถูกไหมแล้วเขาก็ทุกข์ไปด้วยแต่มันเป็นความทุกข์ที่อย่างน้อยมันรู้ว่า
มีคน เป็นห่วงเขานะกับอีกอย่างนึงถ้าเราอยู่คนเดียวมีความสุขมันคือการที่โอเควันนี้ฉันเจ็บฉันก็ต้องฮีลตัวเองวันนี้ฉันป่วยฉันก็ต้องฮีลตัวเองมันเป็นความสุขเหมือนกันแหละแต่เป็นความสุขที่มันเหมือนกับว่าอันนี้การเปรียบเทียบถ้าเวลาคุณทุกข์อ่ะถ้าคนมีความรักอาจจะทุกข์หนักกว่าเดิมแต่ถ้าคุณเวลาความสุขอ่ะคุณอาจจะสุขเป็น2 เท่าของคนที่อยู่คนเดียวแฮมพูดแค่นี้รู้สึกว่าบางทีมันก็แบบพอคนมันรู้สึกว่าบางทีฉันมีความรักก็ได้ฉันอยู่คนเดียวได้กับคนอีกคนนึงที่บอกว่าฉันก็มีความรักตลอดจนฉันอยู่คนเดียวไม่ได้มันแบบมันก็เป็น2 ขั้วของความรู้สึกจริงๆมันแล้วแต่มันคือวิธีการ manage แหละว่าเราจะเลือกวิธีการแบบไหนก็ประมาณนี้แหละต้องรอดูว่าเอาใจช่วยเอื้อต่อไปจริงๆวิธีแก้ถ้าเป็นเราเป็นแบบใส่หมอดูนะก็จะแบบว่าเอื้อแกไปดูหมอดูคนนี้สิชิงแกไปดูหมอดูคนนี้สิบอกคนเดียวกันพี่ว่านะมันแค่2 คนนะมันแก้ไม่หมดหรอกเป็นฉันนะฉันบอกว่าเธอไปแก้ดวงแก้วันเกิดอะไรก็ได้ไปนอนลงศพหรืออะไรให้มันแบบได้เกิดใหม่อ่ะแล้วเกิดใหม่รีเบิร์ดแล้วเปลี่ยนดวงไปเลยแล้วก็กลายเป็นอีกคนไปเลยอ่ะEP หน้าเขาจุดธูปเลยถือเทียนกันอยู่อาจจะไปทำบุญเสริมด้วยโอเคเดี๋ยวรอดู EP หน้าละกันเดี๋ยวคิงเขาจะไปหาถึงที่นะครับผมอันนี้ก็เกินเรื่องกันราวอ่ะลืมเอาสายชาร์จแบตกลับบ้านมันจะมีต้องเอาสายชาร์จแบตไปชาร์จที่ทำงานใช่ก็โอ้อะไรขนาดนั้นแต่พูดถึงโมเมนต์ของการคิดถึงนะบางทีคนมันเป็นแบบนี้จริงนะถึงบอกต้องพึ่งหมอดูไงเพราะไปที่มันเคสล่าสุดอ่ะที่ไปปรึกษา2 คนเป็นแฟนกันมาปรึกษาโดยที่ต่างคนต่างไม่รู้ว่าแต่ละคนมาปรึกษาฉันแล้วฉันก็บอกเขาก็จะเปิดไพ่ให้อีรู้สึกว่าปัญหามันเหมือนกันนี่หว่าฉันก็เลยบอกว่านี่ตกลงกับคิดถึงเขาไม่พิมพ์หาเขาอันนี้ก็บอกเหมือนกันว่าคิดถึงเขาไม่พิมพ์หาเขาสุดท้ายตอนนี้กลับมาคืนดีกันแล้วเพราะว่าคุณนางคิดถึงกันแต่นางไม่พิมพ์หากันไม่คุยกันรอว่าเดี๋ยวฉันต้องรออีกคนหนึ่งพิมพ์หาหน่อยบางทีความรักมันไม่ต้องรอก็ได้ถ้าเราอยากจะพูดก็พูดออกไปเลยอยากจะคิดถึงก็บอกเขาไปคิดถึงสิคือบางทีมานั่งเล่นเตะท่ารอให้อีกคนหนึ่งอะแต่ถ้าสมมติว่าเราบอกคิดถึงไปแล้วเขายังหายไปเขาไม่ติดต่อกลับมานั่นคือคำตอบคุณก็แค่เดินออกคุณก็ move on แต่ถ้าสมมติเขาคุณบอกคิดถึงกลับไปแล้วเขาก็ตอบกลับมาเหมือนกันเขาก็จะว่าเขาก็รอคุณอยู่นั่นก็คือคำตอบเหมือนกันใช่บางทีมันไม่ต้องอะไรกันเยอะไงแค่คิดถึงก็พิมพ์ไปเถอะว่าคิดถึงอะไรเงี้ยมันชอบบางคนมันรู้สึกว่าใครคิดถึงก่อนแพ้นะกฎของแรงดึงดูดแต่ถ้าใครก็บอกไปได้นะบอกเขาไปเลยว่าอยากมาส่งหน่อยมาส่งของหน่อยของขาดได้ไหมก็คิดถึงเหมือนกันของขาดมาส่งของหน่อยก็มันรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีเรื่องของกฎแรงดึงดูดที่บอกว่าถ้าเราไม่รักตัวเองก่อนเขาจะไม่มารักเรานะเราต้องแบบว่าถ้าสมมติเราอยากจะรู้เขารักเราไหมเราก็แกล้งลองหายไปก่อนรอเขาว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหมสุดท้ายที่เจออย่างนี้นะเขาไม่ติดต่อมาเลยพี่ก็เขาไม่ได้รักเราไงลูกใช่แล้วก็ move on สิคะแล้วก็ move on แต่คือความรู้สึกคือคุณไม่ต้องเรียกกฎอะไรหรือเพราะคุณอาจจะเจอเคสแบบนี้คือคุณหายไปเลยนะแล้วเขาไม่ติดต่อกลับมาพอที่เจอเคสแบบนี้คือไอ้ฝั่งนั้นอาจจะไม่รู้จักความว่ารักแล้วไม่รู้จักว่าต้องทำตัวยังไงการที่ติดต่อไปหรือเขาหายไปแล้ววะหรือเขาจะไม่กลับมาให้ฉันแล้วฉันไม่อยากจะพิมพ์ไปหาเขาเลยฉันกลัวว่าสุดท้ายแล้วเขาหายไปแล้วอ้าวเป็นอย่างเงี้ยมีนะรู้สึกว่าบางทีคุณไม่ควรจะเล่นกับเวลาของความรู้สึกรู้สึกว่าอย่าคิดไปเองใช่อย่าสร้างเงื่อนไขให้กับคุณว่าใครกดแรงดึงดูดแล้วจะไปดึงดูดเขามารู้สึกวิธีที่ถูกต้องคือถ้าคุณทำอะไรแล้วคุณทำไปเรื่อยๆสม่ำเสมอจนวันนึงที่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแล้วคุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วคุณว่ามันไม่ใช่แบบนี้ทำให้คุณมีความสุขวันนั้นแหละคุณจะคิดได้แล้วคุณเดินออกมาเองให้บอกว่าอย่างนั้นคุณจะเข้าใจตัวเองมากกว่าการที่คุณรู้สึกว่าทำขนาดนี้แล้วเขาไม่พิมพ์มาหาเราเดี๋ยวฉันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันลองหายไปสัก3 เดือนดูเขาจะพิมพ์หาเราไหมมันบางทีมันมี2 แบบคือเขาไม่ได้รักเรากับอีกแบบนึงคือเขาอาจจะคิดว่าเราหายไปแล้วจริงๆแล้วเขาก็ไม่เหมือนเราตัดสินใจแล้วเขาก็จะมุฟไปแล้วมันมี2 แบบนะฮะรู้สึกว่ามันจริงๆถ้าคุณคุยกับเขาต่อไปจนรู้สึกว่าคุณแบบคุยแล้วเขาไม่ได้ตอบรับเราเขาตอบแล้วช้าลงรู้สึกว่าโอเคมันคือจบแล้วเราค่อยมูฟเพราะว่าอย่างนั้นพี่คิดว่าอย่างนึงเลยว่าเราจะทำอะไรก็ตามจะตัดสินใจอะไรก็ตามคิดซะว่าในอนาคตเราจะไม่กลับมาเสียใจนึกถึงว่าทำไมฉันไม่ทำตรงนั้นตรงนี้พี่ว่าอันนี้คือสำคัญที่สุดแฮมเคยพลาดเรื่องนี้มาให้บอกแฮมเคยเล่าไปอดีตว่าแฮมเคยพลาดที่แฮมเหมือนกับว่าไม่ยอมรับเหมือนกับว่าวันนี้เขารู้สึกรักกับเราแต่เราแค่ไม่ยอมพูดไปว่าเรารักเขาหรือเราชอบเขาต่างคนต่างไม่รู้แล้วมันรู้กันในวันที่ฉันมีแฟนแล้วแล้วเธอมาบอกฉันมันผ่านไปแล้วนี่จริงๆเวลามันควรจะบอกวันที่เราบอกได้เราแบบไม่พูดหรือว่าวันที่เราคิดถึงเราดันไม่บอกเพราะว่าสุดท้ายนะมันจะก็ต้องจากกันถ้ามันจะจากกันเนาะถ้าพรหมลิขิตมันจะบอกให้เราอยู่คู่กันมันก็จะคู่กันเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำคืออย่าทำอะไรทำไปเลยคิดถึงก็คิดถึงอยากจะบอกรักเขาก็บอกรักเขาถ้ายังไม่อยากบอกรักเขากลัวเขาจะหนีหายไปก็ทำตัวให้สม่ำเสมออยากจะแบบว่าเป็นห่วงเขาก็พิมพ์ว่าเป็นห่วงก็ทำดีกับเขาไปทำสม่ำเสมอจนสุดวันนึงเราคิดว่าโอเคเรารักตัวเองเหมือนกันนะเราก็อยากมีโอกาสดีๆของคนอื่นเข้ามาหรือมีใครเข้ามาหาเราแล้วหรือว่ามีคนใหม่เข้ามาแล้วอยากจะทำดีกับเรามากกว่าหรือเรามองว่าทำไปกับเขาแล้วรู้สึกว่าเราก็ยังมีความสัมพันธ์แบบเดิมผ่านมา2 ปีแล้ว6 เดือนแล้วก็ยังเหมือนเดิมเราจะเริ่มคิดได้เองว่าหรือจริงเราควรจะไปต่อนะรู้สึกว่ามันคือ
มันคือกลไกของการรักตัวเองอะเราจะเริ่มรู้สึกว่าโอเคการที่คุยกับกำแพงทุกวันมันคือการที่รู้สึกว่าฉันควรกำลังรักตัวเองว่ะแล้วคุณจะคิดได้เองแต่ไม่ใช่ว่าวันนี้คุณแบบฉันก็ตัดคือบางทีมันไม่มีเหตุผลเนี่ยแฮมเจอแบบนี้เยอะมากแบบว่าเขาพิมพ์ไปไม่ตอบ3 วันก็3 วันว่ะพิมพ์ไปไม่ตอบ3 วันก็แบบคือแบบบางทีนะ3 วันถ้ามาเจอกับเราในรุ่นเราอะแล้วพิมพ์ไม่ตอบ3 วันเป็นไปได้นะเพราะบางทีเราจมกับงานทุกวันจนเราไม่มีเวลาตอบแชทมันก็มีแล้วบางทีแชทมันไหลลงไปข้างล่างแล้วเราก็ไม่ใช่ได้แล้วบางทีคนอะบางทีเรามีแชทอะเป็น10 คน20 คนอะแล้วบางทีลงไปข้างล่างนะบางทีคนพิมพ์บอกมันจะแบบนี้ฉันพิมพ์ครั้งเดียวถ้าเขาไม่ตอบกลับมาฉันไม่พิมพ์แล้วโอ้โหเธอเคยเจอนี้มันจมจ้ะน้องคือแชทมันลึกมากจนทีเราไม่ได้ไถไปจนเจอมันบางทีตอนแรกฉันจะบอกว่าเดี๋ยวบางทีจะพิมพ์หาแม่พอฉันเข้าไปนะบางทีไปติดที่ Facebook เดี๋ยวไปติดที่ IG ไปติดที่ TikTok หรือบางทีไปเข้าไปใน LINE แล้วนะไปเจออีกข้อความข้างบนก่อนลืมสุดท้ายจะคุยกับแม่ไม่ได้คุยแล้วมันไหลไปไกลมากอันนี้เป็นเจอเคสเหมือนกันอันนี้สมมติเราจีบคนนึงอยู่ใช่ปะแล้วก็พิมพ์ไป2 รอบแล้วถ้าเป็นกดทั่วไปพิมพ์2 รอบฉันจะไม่พิมพ์อีกแล้วเพราะฉันถามแล้วเขาไม่ตอบฉันสุดท้ายคือไหมมาเจอความจริงว่าคือลายนางมันไหลยาวมากจนเหมือนกับเราอยู่ข้างล่างนางก็แบบสมมติเดี๋ยวเห็นแล้วมันเด้งมาแล้วเดี๋ยวเสร็จงานจะมาตอบสุดท้ายลืมสุดท้ายมารู้วิธีการคือให้พิมพ์ย้ำไปเรื่อยพิมพ์ย้ำๆจนมันขึ้นมาข้างบนหรือว่าขอเขาได้ไหมเธอพิมพ์แชทฉันไว้ได้ไหมพิมพ์ไว้ข้างบนเลยก็คือแบบจนสุดท้ายแบบว่าวิธีการของเขาคือบางทีเขาก็บางทีเป็นคนแบบนี้คือแบบยังไม่อยากพิมพ์กลัวจะแบบว่าเดี๋ยวจะรู้สึกว่าเขาสำคัญขนาดนี้ต้องมาพิมพ์จนมันมีคนแบบนี้เราเข้าใจรู้สึกว่าสุดท้ายนะพิมพ์ย้ำอีกสัก2 ทีให้แชทไปเด้งพยายามพิมพ์ไปให้อยู่ข้างบนตลอดเดี๋ยวอาจจะไม่ได้แบบ3 เมสเสจพร้อมกันทีเดียวอาจจะแบบตึกหรืออีกอย่างนึงคือ3 4 5รัวๆ3 4เมสเสจรัวๆอย่างเงี้ยบางทีมันจะปึ้งขึ้นมาเลยมันจะแบบตึ้งอย่างเงี้ยเขาจะเริ่มแบบต้องตอบแล้วอย่างเงี้ยคือคนแบบนี้มันมีครับเพราะนี่เราไม่รู้ว่าธรรมชาติของที่เราเจอเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นอย่าไปตัดสินกันแค่ว่า3เมสเสจไม่ตอบฉันต้องไปแล้วหรือว่า3 วันไม่ตอบฉันต้องไปแล้วคือบางทีมันก็เนาะถ้าเคยคุณเจอแบบคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วคุณรู้สึกว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นแบบมันต้อง take it เขาต้องใช้เวลากับมันไม่ใช่แบบตึกแล้วจบอะไรเงี้ยตอนวัยรุ่นใช่เพราะวัยรุ่นมันว่างไงเฝ้าอย่างเลยถือเป็นแบบอายุวัยที่33ถือแล้วเปิดออนตลอดเวลาต้องต่อฉันสิเฝ้าตลอดเวลาอะไรเด้งมาไม่รู้กูเห็นก่อนเลยเพราะเดี๋ยวนี้พอทำงานมันเหมือนกับแบบไม่เป็นไรเขาไม่ดูอะไรเงี้ยเห็นรายเด้งเพื่อนเด้งมาเดี๋ยวไปตอบบางทีลืมมันก็มีไงต้องเข้าใจนะครับเพราะงั้นรู้สึกว่าอย่าไปมีกฎกับเกณฑ์กับอะไรบางทีมากเกินไปอะไรเงี้ยโอเควันนี้ประมาณนี้ครับผมพูดกันยาวเลยวันนี้วันนี้ยาวเลยจัดเต็มนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนไม่ตามกันนะครับอาทิตย์หน้าพี่แอดไม่อยู่ไปเที่ยวโอเคอาทิตย์หน้าจะรับผิดชอบตัวคนเดียวนะฮะกับปัญหาที่มันคาราคาซังแต่อาทิตย์หน้าจะแฮปปี้เขาน่าจะไปงอเดี๋ยวฉันจะรับผิดชอบตอนที่เขางอกันเองโอเควันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้พี่ฮังพี่แอดไปก่อนนะครับบ๊ายบาย